และเส้นทางที่เต็มไปด้วยความทุรกันดารขนาดนี้พวกเขาก็หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่ต้องเอาลำหำมาเสี่ยงกับอันตรายมากมายขนาดนี้แน่นอนพวกเขาทำเพื่อความสะใจมันเป็นความสะใจที่คุณหาไม่ได้จากการนอนเกาหำดู Netflix หลังมื้อค่ำโอ้โหนี่ฝุ่นคะคลุ้งมันตะกุยดินได้อย่างดีเยี่ยมและดูเหมือนจะดีเยี่ยมจนเกินไปฟังจากเสียงเครื่องยนต์เหมือนว่ารถของเขานั้นไม่ค่อยเต็มใจที่อยากจะพาเขาขึ้นไปบนเนินนั้นสักเท่าไหร่นะและการควบคุมนั้นเหมือนกับเขานั้นเพิ่งจะส่วงจากการแดกเหล้าขาวเขาขึ้นไปด้วยรอบที่ต่ำโอ้รถหมดแรงคนก็ยังไม่หายแฮงแบบนี้กลับไปนอนดีกว่าเจคอบนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์โชว์นอกจากควันจะขาวแล้วเนี่ยดูจากสภาพแล้วเขาควรที่จะไปเช็คยางแท่นเครื่องโดยด่วนเลยนะ